ณพรมแดนที่ถูกขีดขั้นด้วยเลือดและประวัติศาสตร์มีเสียงกรีดร้องที่ไร้เสียงมีกองทัพที่ไร้ร่างกายและมีความแค้นที่ไร้ซึ่งสุสานนี่คือเรื่องราวของกองทัพวิญญาณเขมรตำนานที่กำลังก่อตัวขึ้นจากซากศพของทหารผู้ถูกหลอกใช้และทอดทิ้งที่ซึ่งความจงรักภักดีถูกตอบแทนด้วยความตายอันน่าเวทนาและร่างกายของพวกเขาถูกปล่อยให้เน่าเปื่อยกลายเป็นอาหารของแร้งกาและกลายเป็นอาวุธชนิดใหม่ในสงครามที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH วันนี้เราจะไม่ได้มาถอดรหัสแค่วิญญาณแต่จะมาถอดรหัสความชั่วร้ายของผู้สั่งการและวิเคราะห์ผลกรรมที่พวกเขากำลังจะต้องเผชิญทั้งในโลกนี้และโลกหน้าในความเงียบงันของราตรีณพรมแดนที่ยังคงครุกรุ่นด้วยกลิ่นอายของสงครามมีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นเสียงโหยหวนที่ไม่ได้มาจากปากมนุษย์แต่เป็นเสียงหอนรับกันเป็นทอดๆของสุนัขที่ดังต่อเนื่องกันถึง7 คืนปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอยแต่มีรายงานที่เจาะจงว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกันใน2 จังหวัดชายแดนของประเทศกัมพูชานั่นคือจังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดพระวิหารชาวบ้านที่นั่นเชื่อว่านี่คือลางบอกเหตุคือเสียงที่สุนัขใช้เตือนว่าพวกเขากำลังจะมาและมันไม่ใช่แค่เสียงปรากฏการณ์ที่ชาวบ้านในฝั่งกัมพูชาเผชิญนั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ามีคำให้การถึงการได้ยินเสียงคนเดินทับในความมืดเสียงร้องไห้โหยหวนและเสียงคล้ายคำสาปแช่งที่ลอยมากับสายลมบางคนเห็นเงาที่ไร้หัวไร้แขนบางก็เห็นภาพหลอนของกองทัพในชุดดำเดินทับผ่านหมู่บ้านจนชาวบ้านในจังหวัดอุดรมีชัยและพระวิหารต้องรีบนำอาหารและเครื่องเส้นไหว้ออกมาวางไว้หน้าบ้านของตนในยามค่ำคืนเพื่อหวังให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นเดินทางผ่านไปโดยไม่มารบกวนในขณะเดียวกันที่ฝั่งประเทศไทยณที่มั่นบนภูมะเขือทหารไทยของเราก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่แตกต่างออกไปไม่ใช่ภาพไม่ใช่เสียงแต่คือกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพที่รุนแรงโชยข้ามพรมแดนมาจากฝั่งกัมพูชารุนแรงเสียจนหน้ากากอนามัยก็ไม่อาจต้านทานเป็นกลิ่นแห่งความตายที่ยืนยันว่าเบื้องล่างของหน้าผาฝั่งตรงข้ามมีโศกนาฏกรรมที่ถูกทอดทิ้งซุกซ่อนอยู่ความจริงเบื้องหลังกลิ่นเหม็นเน่าและเสียงหมาหอนได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือผู้สื่อข่าวสายทหารวาสนานานุ่วมได้เปิดเผยข้อมูลจากทหารไทยบนภูมะเขือว่าพวกเขาต้องทนดมกลิ่นศพทหารเขมรที่ถูกทิ้งไว้เบื้องล่างมานานหลายวันการกระทำนี้คือการละเมิดหลักการพื้นฐานที่สุดของความเป็นผู้นำการที่ผู้บังคับบัญชาอย่างฮุนเซนและฮุนมาเนตไม่สั่งเก็บศพลูกน้องของตนเองถือเป็นการกระทำที่ผิดหลักการผู้บังคับบัญชาอย่างร้ายแรงเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจและแสดงถึงการไร้ซึ่งเกียรติของทหารความเลือดเย็นนี้ถูกตอกย้ำด้วยคำพูดที่น่าตกใจที่มีข่าวลือว่าบิ๊กเขมรเปรยว่าไว้จะมาเก็บกระดูกทีเดียวเลยซึ่งตีความได้ว่าเป็นการทอดทิ้งอย่างสมบูรณ์และไม่เจตนาจะกลับมายึดพื้นที่คืนในอนาคตมุมมองนี้ได้รับการเสริมจากหมอปลาผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ที่วิเคราะห์ว่าดวงวิญญาณของทหารที่ถูกทอดทิ้งเหล่านี้จะเต็มไปด้วยความโกรธแค้นไม่ใช่แค่ต่อศัตรูแต่ต่อเจ้านายของตนเองที่ส่งพวกเขามาตายแล้วไม่เหลียวแล
ปรากฏการณ์สยองขวัญที่ชายแดนไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญและมันไม่ใช่แค่อาถรรพ์แต่มันคือผลลัพธ์ของแผนการที่ถูกวางไว้อย่างเลือดเย็นโดยผู้นำที่ไร้หัวใจกลยุทธ์ซาตานข้อที่ 1 คือสงครามชีวภาพและจิตวิทยาการจงใจไม่เก็บศพของทหารตนเองคือยุทธวิธีที่ต่ำช้าที่สุดแต่กลับได้ผลถึง3ต่อ 1. คือการโจมตีทางชีวภาพปล่อยให้ซากศพนับพันเน่าเปื่อยเพื่อสร้างกลิ่นเหม็นและเชื้อโรคที่รุนแรงโจมตีสุขอนามัยและสภาพจิตใจของทหารไทยที่อยู่บนที่สูง 2. คือการโจมตีทางจิตวิทยาสร้างความหวาดผวาและสยดสยองให้กับทั้งทหารไทยและประชาชนชาวกัมพูชาเองทำให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นแดนสนธยาที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้และ 3. คือการสร้างอาถรรพ์ปล่อยให้ดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นของทหารตัวเองกลายเป็นกองทัพผีที่คอยหลอกหลอนฝ่ายตรงข้ามพวกเขาไม่ได้ใช้แค่ทหารที่มีชีวิตเป็นเครื่องมือแต่ยังใช้ทหารที่ตายไปแล้วเป็นอาวุธต่อไปนี่คือกลยุทธ์ที่แม้แต่ปีศาจก็ยังต้องสู่หกกลยุทธ์ซาตานข้อที่ 2 การล้างสมองและส่งไปตายทหารเหล่านั้นไม่ได้เต็มใจไปตายแต่พวกเขาคือเหยื่อของการโฆษณาชวนเชื่อหรือโพรพาแกนดาที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กพวกเขาถูกสอนให้เกลียดชังประเทศไทยถูกป้อนข้อมูลประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนถูกทำให้เชื่อว่าการสู้รบครั้งนี้คือสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อทวงคืนดินแดนบรรพบุรุษพวกเขาถูกหลอกให้จงรักภักดีต่อตระกูลหุ่นโดยเชื่อว่านั่นคือการจงรักภักดีต่อชาติพวกเขาถูกส่งมาตายเพื่อรักษาอำนาจของคนเพียงตระกูลเดียวเมื่อความชั่วร้ายได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดแจ้งคำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นผู้ที่สั่งการผู้ที่นั่งอย่างสุขสบายในห้องแอร์เย็นฉ่ำและส่งลูกหลานคนอื่นไปตายอย่างน่าเวทนาพวกเขาจะได้รับบทลงโทษอะไรบ้างบทลงโทษที่ 1 กรรมในโลกปัจจุบัน Earthly Judgment แม้กฎหมายระหว่างประเทศอาจจะเดินทางไปถึงตัวพวกเขาได้ยากแต่กฎแห่งกรรมในโลกนี้ได้เริ่มทำงานแล้วการสูญเสียความน่าเชื่อถือการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและป่าเถื่อนนี้ได้ทำลายภาพลักษณ์ของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตในสายตาชาวโลกจนย่อยยับไม่มีชาติอารยะใดจะให้ความเคารพผู้นำที่ทอดทิ้งแม้กระทั่งศพทหารของตนเองทุกคำพูดที่พวกเขาพยายามจะเคลมวัฒนธรรมที่สวยงามจะกลายเป็นเรื่องตลกขบขันเพราะมือของพวกเขาเปื้อนเลือดและเต็มไปด้วยกลิ่นซากศพการสูญเสียขวัญกำลังใจในกองทัพข่าวสารในยุคนี้ไปไวทหารกัมพูชารุ่นใหม่ย่อมต้องรับรู้ถึงชะตากรรมของรุ่นพี่ใครจะยังอยากสู้ตายให้กับผู้นำที่มองเห็นพวกเขาเป็นเพียงเบี้ยใช้แล้วทิ้งความไม่พอใจและความกระด้างกระเดื่องจะเริ่มก่อตัวขึ้นในกองทัพและอาจนำไปสู่การรัฐประหารโค่นล้มระบอบของพวกเขาเองในอนาคตบทลงโทษที่ 2 กรรมในโลกหลังความตาย The Spiritual Reckoning สำหรับผู้ที่เชื่อในโลกวิญญาณบทลงโทษที่แท้จริงรอพวกเขาอยู่หลังจากหมดลมหายใจตามความเชื่อทางพุทธศาสนาผู้ที่มีส่วนในการสังหารชีวิตผู้อื่นจำนวนมากและกระทำด้วยจิตใจที่โหดเหี้ยมจะต้องตกสู่อเวจีมหานรกเสวยผลกรรมอันแสนสาหัสเป็นเวลานานนับกับนับกันแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเจ้ากรรมในเวรที่พวกเขาได้สร้างขึ้นดวงวิญญาณนับพันนับหมื่นของทหารที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ตายไปเพราะคำสั่งหลอกลวงของพวกเขาวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งให้หิวโหยและทุกข์ทรมานวิญญาณเหล่านี้จะไม่ไปไหนพวกเขาจะรอคอยติดตามและทวงถามไม่ใช่แค่กับตัวของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเท่านั้นแต่จะติดตามไปจนถึงลูกหลานเหลน
โหลนของพวกเขา ดังที่หมอปลาได้กล่าวไว้ กรรมนี้มันจะตามไปจนถึง7 ชั่วโคตร ตระกูลของพวกเขาจะต้องพบกับความวิบัติ การเจ็บป่วยที่รักษาไม่หาย และความขัดแย้งภายในไม่สิ้นสุด จนกว่าหนี้กรรมที่ก่อไว้จะถูกชดใช้ ท้ายที่สุดแล้ว ความยุติธรรมสำหรับทรราช อาจไม่ได้มาจากศาลใดศาลหนึ่ง แต่มาจากคำพิพากษาของทั้ง3 โลก ในโลกมนุษย์ พวกเขาจะถูกจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ ในฐานะผู้นำที่ไร้เกียรติ ผู้สร้างกองทัพขึ้นมาเพียงเพื่อทอดทิ้งให้เน่าเปื่อยในสนามรบ ในโลกวิญญาณ พวกเขาจะถูกไล่ล่าโดยกองทัพผีที่เต็มไปด้วยความแค้นซึ่งเป็นกองทัพที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง และในปรโลก พวกเขาจะต้องชดใช้กรรมในขุมนรกที่ลึกที่สุดสำหรับทุกชีวิตที่ต้องสังเวยให้กับอำนาจของตน ชาวบ้านในฝั่งกัมพูชาเล่าว่าในยามค่ำคืน พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนกองทัพกำลังเดินทัพ เสียงฝีเท้าที่พร้อมเพรียงและหนักแน่นนับพันนับหมื่น ดังมาจากชายแดนฝั่งไทย บางทีเสียงเดินทัพนั้นอาจไม่ใช่การเตรียมการรบครั้งใหม่ แต่คือเสียงของกองทัพวิญญาณที่กำลังเดินขบวน พวกเขาไม่ได้เดินทัพเพื่อไปรบกับศัตรู แต่พวกเขากำลังเดินกลับบ้าน กลับไปทวงถามความยุติธรรม กลับไปทวงถามเกียรติยศ และกลับไปทวงถามคำสัญญาจากผู้บังคับบัญชาที่นั่งอย่างสุขสบายอยู่ในคฤหาสน์ที่พนมเปญ ลองจินตนาการดู ในคืนที่เงียบสงัด ณ ห้องนอนที่หรูหราของฮุนเซนและฮุนมาเน็ต พวกเขาอาจจะได้ยินมัน เสียงฝีเท้าที่ย่ำเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นทุกคืน เสียงกระซิบเรียกชื่อของพวกเขาที่ดังมาจากทุกทิศทาง เสียงของผู้ภักดีที่บัดนี้ได้กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวร และนั่นอาจเป็นบทลงโทษที่น่ากลัวที่สุด คือการต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวง และรับฟังเสียงเดินทัพของคนตาย ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ สุดท้ายนี้ทีมงาน Dark Decode ขอก้มศีรษะเพื่อลำลึกและแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อดวงวิญญาณของพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้บริสุทธิ์ที่ต้องจากไปก่อนเวลาอันควรจากความขัดแย้งครั้งนี้ การสูญเสียของท่านคือรอยแผลเป็นที่จะเตือนใจพวกเราคนไทยทุกคนและเราขอส่งมอบความห่วงใยและกำลังใจทั้งหมดไปยังทหารหาญกล้าทุกนายที่ยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทยอยู่ณชายแดนความเสียสละความอดทนและความกล้าหาญของท่านคือเกียรติภูมิสูงสุดของชาติขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยและได้กลับมาสู่ครอบครัวอันเป็นที่รักในเร็ววันร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยและทหารกล้าของเราได้ในคอมเมนต์และหากคุณเชื่อว่ากรรมมีจริงอย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้สวัสดีครับ